สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้ผมจะสอนวิธีการโหลดพารามิเตอร์เครื่อง CNC คอนโทรลมิตซูรุ่นเมลดัส500ครับกดปุ่ม Data In Out ในกรณีที่หาเอาท์พุตที่ใต้จอไม่เจอกดปุ่มเมนูเลื่อนหาคำว่าเอาท์พุตที่ใต้จอครับวงเล็บแรกพิมพ์3วงเล็บที่2ที่3ไม่ต้องพิมพ์อะไรครับเปิดโปรแกรมรับที่คอมพิวเตอร์กดปุ่ม Input ที่เครื่อง CNC ครับจะเห็น Data Out Complete แสดงว่าโหลดพารามิเตอร์เสร็จแล้วครับต่อไปโหลด Tool Data ทำเหมือนโหลดพารามิเตอร์ครับพิมพ์2วงเล็บแรกครับเปิดโปรแกรมรับที่คอมพิวเตอร์แล้วกด Input ที่เครื่อง CNC ครับจะเห็น Data Out Complete ที่เครื่อง CNC ครับแสดงว่าโหลดเสร็จแล้วครับพารามิเตอร์ขอให้เก็บไว้ให้ดีครับเครื่องเสียช่วยคุณได้ครับคลิปวิดีโอนี้จบแล้วครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ